สวัสดีค่ะพี่น้องยายสม SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะมื้อนี้ยายสมมาอาบักน้ำอยู่สวนป้าบุญค่ะก็เลยสิพาพี่น้องเลาะชมสวนลุงพาดป้าบุญบักน้ำ10กว่าปีเนาะถ้าจำบ่ผิดน่าที่12ปีนี้ละค่ะต้นก็รู้สึกก็โทรมลงแล้วล่ะค่ะพี่น้องแต่ก็ยังขายได้เรื่อยๆปีนี้ก็คือขายออนไลน์เนาะก็กิโลบ่แพงพี่น้องเพิ่นสั่งลูกชายเพิ่นเอาไปขายมีออเดอร์เข้าก็ขายกิโลละประมาณ10บาทนี่แหละค่ะช่วงนี้เนาะต้นมะนาวก็เริ่มแก่แล้วค่ะพี่น้องบางต้นก็ตัดเหลือแต่ตอก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ก็บ่คักปานใดแล้วค่ะเพราะว่าต้นแก่แล้วก็โซมเนาะเจ้าสิตัดแต่งปันไดก็บ่ค่อยงามปันไดค่ะพี่น้องปลูกผสมผสานมีต้นมากม่วงมากเขียบมากซิดามากหยังเพกานะมากอันมากลิ้นไม้บ้านเฮาเนาะค่ะแล้วก็มากต้องกระท้อนมากพร้าวน้ำหอมพริกปลูกหลากหลายมักส้มโอ้ส้มเขียวหวานมักหุ่งอู้ลายพี่น้องก็ยังพอใส่ได้ก็ยังพอได้ขายเรื่อยๆอันนี้ปลูกใส่ท่อพี่น้องท่อนี่ฮะบ่ได้ปิดก้นแบบเป็นท่อเปิดก้นนะรากแก้วเขาก็กิ่งตอนเนาะบ่มีรากแก้วโอ้ยยายสมนี่แกรากเขาก็สิแท่งลงดินเลยพี่น้องก็เลยงามงามกว่าท่อที่ปิดก้นเด้อค่ะบางคนใช้ท่อปิดก้นเจาะหูเดียวแบบนี้ก็บ่คักอันนี้บ่ขอแนะนำค่ะพี่น้องเอาแบบเปิดก้นเลยอันนี้ถือว่าคุ้มค่าพี่น้องตั้งว่า10กว่าปีแล้วพี่น้องนี่มะนาวเป็นพิจิตรน้ำหลายพี่น้องเอ้ยยายสมก็สิมาเก็บมะนาวของเอ้ยนี่แหละค่ะมื้อนี้ก็อันนี้ก็ต้นพีคือกันนี่ยายสมแบ่งให้ที่ได้จากบ้านไร่ปางนั้นมั้งต้นกล้าแบ่งให้เอ้ยมาปลูกนำค่ะพริกพริกหยวกพริกอย่างหลายอย่างเนาะแบ่งปันกันปลูกนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ต้นมะฮุ่งเห็นบ่ต้นมะพริกนี่เบิ่งเอานี่โอ้ยต้นมะนาวบ่มีแล้วก็ต้นพริกนี่แหละปลูกใส่ทดแทนพี่น้องยังบ่ได้เสียที่เสียท่อเนาะพุ่นลักก็คือขี้หัวพี่น้องใส่ลายลีได้เนี่ยนี่ต้นมักต้องอันนี้พี่น้องหล่อมาลำไยปิ้งป่องก็มีแต่ยายสมบ่ได้หล่อไปเบิ่งเนาะค่ะก็อยู่ในป่าหญ้านี่แหละพี่น้องเอ้ยสวนก็บ่ได้ดูแลอะไรมากมายแบบมันบ้านก็พอใส่ได้พี่น้องเนาะนี่ลูกงามก็ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ยลูกสวยๆก็ยังมีอยู่นะคะยายสมมาเก็บก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำค่ะเพื่อสิเป็นแนวทางว่าเฮาสิปลูกแบบใดจังสิดีปลูกใส่ท่อพี่น้องได้หลายปีท่อเปิดก้นอันนี้มักส้มโอเด้อพี่น้องนี่มักส้มโอก็ได้กินลูกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยได้กินลูกกินหน่วยอยู่ได้นี่แต่ก็บ่งามถ้าไปก็ยันก็ปลูกเป็นลุมในพื้นก็ได้เนาะค่ะอันนี้น้ำท่วมพี่น้องช่วงหน้าฝนก็เลยปลูกใส่ท่อแบบนี้ล่ะค่ะอันนี้เจ้าของสวนลุงพาดป้าบุญค่ะได้ทั้งมะเขียบมะนาวค่ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ